เขาไม่ตายพวกเราก็ตายถือว่าชาตินี้ฉันติดหนี้คุณ ชาติหน้าฉันจะชดใช้ให้นะที่จริงนายไม่ต้องมาส่งฉันกลับบ้านก็ได้ไม่เป็นไรเดินมาจนถึงนี่แล้วนี่ฉันกลัวรบกวนเวลาพักผ่อนของนายนะไม่หรอกพรุ่งนี้อยู่ที่ร้านตลอดไม่มีอะไรทำอยู่แล้วฉันกินข้าวกับเขาอยู่แล้วฉันก็เข้าไปหยิบของในห้องพอออกมาก็เห็นเขาเป็นลมไปแล้วดีๆนะครับปัญหาเลยครับมีอะไรครับคุณนี่เป็นพ่อฉันนะฉีพ่อเป็นอะไรอ่ะเมื่อกี้พ่อเป็นลมอยู่ที่บ้านนะสิเป็นแบบนี้ได้ยังไงตอนฉันกินข้าวฉันบอกเขาแล้วว่าอย่าดื่มเหล้าเยอะใช่ฉันบอกแล้วดื่มนิดหน่อยก็พอตอนนี้เป็นไงล่ะโถ่เอ้ยพ่อตื่นสิพ่อคะตื่นสิครับพ่อไม่เป็นไรแล้วใช่ไหมพ่อคะฟื้นแล้วพ่อคะพ่อแข็งใจไว้นะพ่อคะอาเซิงอาเซิงตายแล้วอาเซิงตายแล้วอาเซิงตื่นสิครับพ่อคะตื่นสิพ่อคะรีบตื่นขึ้นมาสิพ่อคะอาเซิงตายแล้วพ่อคะด้วยรักและอาลัยลูกกตัญญูเจียเป่าเจียฉีคำนับครั้งที่หนึ่งคำนับครั้งที่สองคำนับครั้งที่สามญาติขอบคุณเสียใจด้วยนะพี่เซินดูแลตัวเองด้วยอาเปาอย่าเสียใจเลยนะอาเป่าเธอไม่ได้กินอะไรทั้งวันกินอะไรหน่อยนะฉันไม่หิวกินนิดนึงเธอคืนนี้เธอมีงานต้องทำอีกเยอะแต่ฉันไม่หิวจริงๆนายกินเถอะอีกเดี๋ยวถ้าเธอหิวฉันไปเอาอะไรที่ร้านมาให้กินนะฉันบอกว่าอยู่ที่งานศพไงก็มีคนตายนะสิอะไรนะร้องเกะเหรอเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้ยังไปไม่ได้ไม่สำรวมนี่ถ้าเบื่อก็มาอยู่กับฉันสิแต่อย่าลืมใส่ซองนะไม่คุยแล้วแค่นี้นะคิดอะไรอยู่พ่อตายยังคิดจะไปคาราโอเกะอีกแม่สอนว่าอย่างไงเนี่ยแม่เขาว่าสอนซะที่ไหนเห็นยุ่งอยู่ตลอดข้างในเตรียมการเสร็จหมดแล้วนะครับไม่ทราบว่าอีกเดี๋ยวญาติคนไหนจะเป็นคนกดสวิตช์ครับไม่เอานะนาฟาง
น้าเป็นเมียพ่อ น้าเป็นคนทำจะเหมาะกว่า ฉันไม่ทำ ฉันไม่ทำ ฉันไม่ทำนะ ฉันคนเยอะแยะให้ใครทำก็ได้ ฉันไม่ เป็นอะไร ทำ ฮะ ฉันไม่ทำนะ หนูรู้ว่าแม่เสียใจมาก โอเคไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง พี่เปาแม่ฉันเป็นแบบนี้ พี่เป็นคนกดเธอ ฉันว่าพ่อคงอยากให้พี่ส่งเขาเป็นครั้งสุดท้าย ใช่ อย่าเสียใจนะคะแม่ ไม่เป็นไรนะคะ ฉันกดเองค่ะ เชิญทุกคนตามผมมานะครับ อ่ะไปกันไป โอ้อย่าร้องนะอย่าร้อง นี่ฉันไม่ไปนะ ไปเถ ฉัน อะ ไม่ นะ ไป ฉันไม่อยากไป พ่อคะ หนูพาพ่อกลับบ้านแล้วนะ อะเป่า อย่าหาว่าฉันว่าเธอเลยนะ ตกลงกันว่าก่อนจะเอากระดูกไปไว้ที่เก็บอัฐิให้ฝากไว้ที่ร้านลงศพก่อนถ้าเอากลับบ้านแบบนี้มันไม่มงคลเลยนะ ที่นี่เป็นบ้านของพ่อหนู พอเขากลับมาจะมีปัญหาอะไร โถเอ้ยเก็บแรงไว้เธอะอย่าพูดกับเขาเยอะเลยนะเขาเคยฟังใครสักที่ไหนล่ะแม่ ยังไงต่อไปก็เหลือเขาแค่คนเดียวแล้ว มีเรื่องซวยอะไรก็เป็นเรื่องของเขา พวกน้าจะไปไหน ไปสนามบินอ้อจริงสิ ลืมบอกก็ไปเลย นี่พวกน้าทำอะไร พ่อหนูตายไม่กี่วันก็จะไปกันแล้วเหรอ เดือนที่แล้วจองตั๋วว่าจะบินคืนนี้ ตั๋วของพวกเราน่ะ ซื้อไว้ตั้งนานแล้วด้วย ใครจะรู้จู่ๆตาแก่นั่น เฮ้ยทำแบบนี้หมายความว่าไงตาแก่ ทิ้งตั๋วไปเปล่าๆคืนเงินไม่ได้อัปเกรดก็ไม่ได้น่าโมโหจริง ๆ เลยเรื่อง นี่ กับพวกเราด้วย พอเธอะช่างเธอะ คนก็ตายไปแล้ว จะทำพิธีไร้สาระทำไมอะเฮ้อบอกให้รอข้างล่างไม่ใช่เหรือเนี่ย อ๋อ นี่รอนานแล้วนะ ยังไม่ลงไปอีก เร็วๆหน่อยสิ กำลังจะไป ไปเถ แล้ อะ ว นะ ไป บายบาย นี่คุณลุง อะไรอีก เดิมทีก็จะลงไปแล้วเพราะน้องสาวลุงนั่นแหละมันแต่เสียเวลากับยายนี่อยู่ได้ เมื่อกี้เรียกว่าอะไรนะ อะไร เรียกคุณว่าอะไรนะ เปล่านี่ ทำไมเรียกเขาว่าลุง คุณสองคนเป็นอะไรกัน คือเราเป็นลูกพี่ลูกน้องที่ไม่ได้เจอกันนาน เพิ่งจะได้กลับมาเจอกัน บังเอิญจังเลยนะ พ่อรู้เรื่องนี้หรือเปล่า รู้ไม่รู้เกี่ยวอะไรด้วย พ่อเธอก็ตายไปแล้วเธอจะถามเรื่องนี้ไปทำไม ตั้งแต่วันแรกที่น้าแนะนำเขาให้พ่อรู้จัก น้าไม่คิดจะบอกพ่อใช่ไหมว่าเขาเป็นพี่ชายนะ ทำไมพวกคุณทำตัวแปลกๆ มีเรื่องอะไรที่ปิดบังอยู่ใช่ไหม พวกคุณวางแผนกันไว้แล้วเพื่อหลอกให้พ่อหนูซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตนั่นใช่ไหม นี่ นี่ น้าฟังทำไมทำแบบนี้ นี่เธอบ้าไปแล้วเหรอ ใส่ร้ายแม่ฉันมีหลักฐานหรือเปล่า ฉันดูนะ ตอนนี้เธอคิดใช่ไหม ว่าเขาไม่ทิ้งเงินไว้ให้เธอสักแดงเลยตั้งใจใส่ร้ายแม่ฉันใช่ไหม หนูจะถามน้าอีกครั้ง วันที่พ่อตายทำไมเขาถึงอยู่นี่ คืนนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่กลางวันพ่อหนูยังดีๆอยู่เลยทำไมกลางคืนถึงตายได้ล่ะ พอแล้วฉันพูดเองนะ อืม วันนั้นพ่อเธอกินข้าวอย่างอารมณ์ดี ดื่มเยอะไป ส่วนฉันก็แบกเขากลับมา แล้วก็อ้วกใส่ฉันทั้งตัว ก็มีแค่นี้ จบเลย ทำอะไรสอบสวนผู้ร้ายเหรอ หมอกับตำรวจก็บอกแล้วไง ว่าพ่อเธอตายเพราะโรคหัวใจกำเริบ จะใส่ร้ายว่าพวกเรา3 คนทำให้เขาตายเหรอ พ่อฉันมียาเก็บไว้ที่บ้านตลอด คืนนั้นพอฉันกลับมาที่บ้านแต่หายาพ่อไม่เจอ วันที่เขาตายมีแค่พวกคุณ3 คนอยู่ ไม่สงสัยพวกคุณจะให้สงสัยใคร นี่พอแล้วนะอย่าเสียเวลากับเขาเลย เครื่องบินไม่รอคนนะ ไปเถอะไป ไปไม่ได้ใครก็ไปไม่ ปล่ ได้ อยนะปล่อยสิให้ปล่อยปล่อยปล่อยให้แล้วนะเสียเวลา ทำบ้าไปแล้วเหรอใช้สมองโง่ๆของเธอหน่อยสิ คิดว่าเสียงดังก็พอเหรอ พวกเรามี3 คนเธอโดนคนเดียวเธอจะทำอะไรได้ ดูกระเทียมรีบ วันนั้นฉันไม่ควรตามคุณกลับมาเลย ฉันโง่เองจะไม่ควรเชื่อคุณ คุณไม่กลับมาก็จะไม่เกิดเรื่องแบบนี้พ่อฉันก็ไม่ต้องตายอย่างมีเงื่อนงำ ทำไมเธอไม่คิดให้ดีๆล่ะ สุขภาพพ่อเธอเป็นยังไง ทั้งขาเป๋ทั้งแก่ทั้งพิการ แม่ฉันยอมกลับมาก็ต้องเพราะเงินอยู่แล้ว คิดว่าเพราะความรักงั้นเหรอ ถ้าจะโทษก็ต้องโทษที่เขาอับโชค มีเงินแต่ต้องตายซะก่อน หุบปากไปเลยนะ ยายบ้าเอ้ย ฉันอยากตบเธอมานานแล้ว ใช่ พวกเราน่ะเป็นคนทำให้เขาตายเองเธอมีหลักฐานไหมล่ะฮะทำไมไม่ลองคิดดูล่ะ ถ้าเธอไม่ตามพวกเรากลับมา พ่อเธอก็ไม่ต้องตาย
คนที่ทำให้เขาตาย คือเธอตั้งหาก เธอแพ้แล้ว เธอแพ้อย่างราบคาบ อาเป่า ยังไงซะต่อไปเขาไม่ได้มีโอกาสเจอกันแล้ว ฉันจะบอกเธออีกเรื่องหนึ่งวันที่แม่เธอประสบอุบัติเหตุพ่อเธอบอกว่าเขาทำงานอยู่รับสายแม่เธอไม่ได้ แต่ความจริง เขาโกหกเธอต่างหากวันนั้นเขาไม่ต้องทำงานด้วยซ้ำแต่ว่าเขาอยู่บนเตียงกับฉันทั้งวัน ฉันต้องกลับไปห้องอัดแล้ว นี่ไม่ เมี ต้อย ง ฉัน ไป รอฉันอยู่ ไม่ให้ไป พี่คิดถึงแต่เขาอยู่กับฉันต่ออีกหน่อยนะอีกครึ่งชั่วโมงเองนะ โอเค โอเค เพราะงั้นฉันจะบอกเธอให้ พ่อของเธอเนี่ยมันสารเลวเขาตายเธอจะเสียใจทำไม ไม่แน่อาจจะเป็นกรรมตามสนองก็ได้ สมน้ำหน้าแล้วหุบปากนะฉันไม่อยากเห็นพวกคุณอีกออกตายแล้วอย่าบ้าดิ บ้าหรือไงเนี่ยโอ้ย ไปเลยเพี้ยนไปแล้วเธอเนี่ยไป พี่เป่า ฉันอยากเตือนพี่อีกครั้งจริง ๆ นะ ฉันเคยบอกแล้วไง ว่าบนโลกนี้ คนดีไม่ได้ดีหรอก เธอโทษใครไม่ได้หรอกนะ จะโทษก็ต้องโทษตัวเองที่ดีเกินไป ขึ้นรถอืมฉันจะบินจุ๊บเอ๊ะอ้าว นี่ ทำไมไม่ขึ้นรถล่ะ ฮะ ทำใจไม่ได้ไง ทำไมจะทำใจไม่ได้ ได้ออกมาจากที่เฮงซวยนี่ หนูดีใจมากเลยล่ะ หนูจงเจียฉีขอพูดตรงนี้เลยนะ สักวันที่หนูกลับมาอีกครั้ง หนูจะทำให้ทุกคนรู้ว่า หนูยิ่งใหญ่แค่ไหน ดี แม่สนับสนุนแก พ่อยังบอกอีกว่า2-3 วันนี้นิวยอร์กหิมะตกหนัก ต้องตื่นมาตักหิมะตอน6 โมงทุกวันถึงจะขับรถได้ ไม่งั้นก็ไปส่งฉีเข้าเรียนไม่ได้ สมน้ำหน้าเขาแล้ว อักษร 26 ตัว ยังท่องไม่ได้ กลับอยากไปใช้ชีวิตต่างบ้านต่างเมืองเหมือนคนอื่น คิดว่าง่ายนักเหรอ ถ้าซุปเปอร์มาร์เก็ตนั่นไม่เจ๊งก็แปลกแล้วล่ะ ย่าอย่าแช่งพ่อแบบนั้นสิคะซูเปอร์มาร์เก็ตของพ่อไปได้สวยเลย เขาบอกว่าอีกหน่อยจะเพิ่มสาขา เอ้ย พ่อรู้ว่าใกล้ถึงวันเกิดย่าแล้ว บอกให้ย่าเอาไปซื้อของที่ชอบกิน นี่ให้เงินดอลลาร์มาจะมีประโยชน์อะไร ไม่เคยกลับมาเยี่ยมย่าเลย กลัวว่าวันเกิดย่าครั้งหน้า เขาต้องเผากงเต็กให้ย่า ไม่เอา แทน อย่าพูดจาเลอะเทอะสิคะ อย่าพูดแบบนี้ ย่าไม่มีข้อห้ามอะไร แกดูย่าแกสิ ทั้งร่าเริงแจ่มใสพญามัจจุราชไม่อยากรับย่าไปหรอก แต่จะว่าไปแล้ว เดี๋ยวนี้โทรทางไกลสะดวกจะตายทำไมพ่อแกถึงเอาแต่เขียนจดหมายให้ย่าก็ไม่รู้ เอ้ย ย่าว่าต้องเป็นเพราะนางตัวดีนั่นด่าเขาทุกวันแน่ ย่าไม่เคยเห็นผู้ชายคนไหนที่กลัวเมียเท่าพ่อของแกเลย เอ้ย ช่างเถอะ ไม่ต้องโทรทางไกลมาหรอก เขียนจดหมายต่อไปก็แล้วกันเอ้ย ใช่ค่ะ เพราะงั้นพ่อถึงเขียนจดหมายให้ย่าแทนไง จะได้ไม่ต้องทะเลาะกันใช่ไหมคะ อืม เจียหมิง ไปหาย่ามาแล้วเหรอ เขาแข็งแรงดีไหม วันนี้ย่าดูร่าเริงดี ฉันเอาอาหารที่นายทำไปให้ย่าด้วย ย่ากินไปฟังฉันอ่านจดหมายไป ถือว่ากินได้เยอะเลย แต่เธอจะโกหกเขาไปถึงเมื่อไหร่ เธอแกล้งเขียนจดหมายแล้วบอกว่าพ่อเธอส่งมาสักวันเขาต้องรู้แน่ ย่าอายุเยอะแล้ว ฉันกลัวเขารับเรื่องนี้ไม่ไหว ที่จริงฉันไม่ได้คิดไกลขนาดนั้น คงต้องทำแบบนี้ไปเรื่อย แต่เธอทำใจโกหกเขาไปเรื่อยๆได้เหรอ ๆ ถ้าให้บอกความจริง
ฉันยิ่งทำใจไม่ได้ ฉันกลับบ้านไปเอาของไปแค่แป๊บเดียว เธอนั่งก่อนนะ อืม ป้าเสียง จะหั่นมะนาวเหรอคะ ให้หนูช่วยนะ ป้าก็ไปช่วยลุงเสียงเถอะ ใครจะกล้ารบกวนเธอ เธอเก่งขนาดนี้ ถ้าพูดแค่นิดหน่อย ฉันกลัวว่าฉันจะตกงาน เธอนั่งเฉยๆเถอะจ้ะงานหนักพวกนี้เดี๋ยวฉันทำเอง ที่รัก ฮะ มีคนมาส่งของ ใบส่งของอยู่ที่คุณใช่ไหม เฮ้ยอยู่ในลิ้นชักนู่นไงอันนี้เดี๋ยวฉันไปหยิบเอง คุณจัดการนี่ซะอืมสบายนักนะ ลุงเสียง วันนี้ป้าเสียงอารมณ์ไม่ดีเหรอ นิสัยเมียฉันเป็นคนตรงๆแบบนี้แหละ อารมณ์ดีไม่ดีก็แสดงออกทางสีหน้าอาเป่า อย่าถือโทษโกรธเขาเลย ห นะ นูจะโทษเขาได้ยังไง หนูทำอะไรให้ป้าเสียงไม่พอใจหรือเปล่าคะ เขาโกรธที่เธอไม่ให้คุณชายใหญ่ไปเรียนที่แคนาดาทำให้เขาหลงรักเธอหัวปักหัวปั๊มทิ้งอนาคตของตัวเอง ฉันบอกว่าไม่ใช่อาเปาไม่ใช่เป็นคนแบบนั้น ฉันพูดไปแบบนี้ ก็พูดเพราะว่าเธอสวยฉันถึงช่วยพูดให้เธอ ความจริงเฮ้ยผู้หญิงนี่ยุ่งยากจริง เจียหมิงจะไปเรียนที่แคนาดาเหรอคะทำไมเขาไม่เคยพูดถึงเลย ๆ เธอไม่รู้เหรออาของคุณชายใหญ่โน้มน้าวเขาตั้งหลายครั้งแล้ว ดูมหาลัยไว้ให้เขาแล้วด้วย แต่อาทิตย์ก่อนคุณชายใหญ่โทรไปบอกอาเขาว่า จะอยู่ที่ฮ่องกงไม่ไปที่นั่นแล้ว พวกเขาสองคนเลยทะเลาะกันใหญ่ อย่าเห็นว่าปกติคุณชายใหญ่เขาดูเรียบร้อย พอได้ดื้อขึ้นมาใครก็เกลี้ยกล่อมเขาไม่ได้ทางนั้นอาเป่าพวกเรารู้ว่าที่คุณชายใหญ่ไม่ไปก็เพราะเธอ เธอหาโอกาสเกลี้ยกล่อมเขาให้โทรไปขอโทษอาเขาทีนะ ยังไงอาเขาก็หวังดีกับเขา รีบกินสิ เมื่อกี้เธอยุ่งจนไม่ได้กินอะไร เดี๋ยวโรคกระเพาะก็กินหรอก เมื่อกี้นายกลับบ้านไปเอาอะไรเหรอ อ๋อ ฉันกลับไปเอาเอกสาร พรุ่งนี้ต้องไปธนาคารไปแลกเงินต่างประเทศ เงินแคนาดาเหรอ เก่งมาก ทายถูกด้วยฮะ ไม่คิดจะบอกฉันจริงเหรอ บอกอะไร ทำไมนายไม่ไปแคนาดา ที่ไม่ไปคงไม่ใช่เพราะฉันจริง ๆ ใช่ไหม ใครบอกเธอเนี่ยเฮ้ยลุงเสียงแน่เลยใช่ไหม พูดมากจริง ๆ เลย ทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะ ที่จริงหลายเดือนมานี้ นายช่วยฉันมามากแล้วนะ ตอนนี้นายได้ไปแคนาดา มีโอกาสเรียนหนังสือ มีอนาคตที่ดีนะ ถ้านายไม่ไปมันน่าเสียดาย แต่ที่จริงฉันคิดว่า ถ้าฉันไปจากฮ่องกงตอนนี้ คงจะไม่ได้อยู่กับเธออีก นั่นต่างหากที่น่าเสียดาย ทำไมถึงดีกับฉันแบบนี้ ก็เพราะฉันทำไม่ดีกับเธอไม่ลง จำครั้งแรกที่เธอกินบะหมี่แฮมไข่ที่ฉันทำได้ไหม เธอบอกว่าอร่อยมาก แต่หลังจากนั้นเธอมากินอีกก็บอกว่าไม่อร่อย แต่พอได้รู้จักเธอ มีครั้งหนึ่งเธอก็บอกว่ามันอร่อยแล้ว ที่จริงฝีมือการทำบะหมี่แฮมไข่ของฉันไม่ได้ตก แต่พอตอนที่ฉันรู้ ว่าทำให้คนที่ชอบกินมันต้องออกมาอร่อยแน่นอน อาเป่าเธอเข้าใจความหมายของฉันไหม พูดไปพูดมาก็เอาแต่ชมว่าบะหมี่ที่ตัวเองทำอร่อย ไม่ใช่ เธอเข้าใจความหมายของฉันไหม รู้แล้วบะหมี่ที่นายทำอร่อยที่สุดเลย ฉันจะกินเดี๋ยวนี้โอเคนะ ไม่ใช่อร่อยนะ แต่คือตอนที่ฉันรู้ว่าฉันทำบะหมี่ชามนี้ให้เธอกิน มันจะสรุปเธอเข้าใจไหมเนี่ย ฉันคิดว่าบะหมี่นี้ ต่อไปไม่ควรใส่ลงไปในเมนู ทำไมล่ะ ที่บะหมี่แฮมไข่นะ ก็นายบอกว่าถ้าจะทำบะหมี่นี้ให้อร่อย นายต้องทำให้คนที่นายชอบกินถึงจะทำอร่อย ก็หมายความว่าทำให้กินได้แค่คนเดียว คนอื่นกินไม่ได้ ต่อไปฉันอยากให้นายทำให้ฉันกินแค่คนเดียว ต่อไป
บะหมี่นี้จะชื่อว่าบะหมี่แฟนสาว จะมีแค่แฟนทำให้แฟนกินเท่านั้น นี่แน่เข้าใจไหมตาทึม เธออิ่มไหม จะทำให้อีกชามไหม ไม่เอา อย่าให้ฉันอ้วนตายเหรอ พรุ่งนี้ค่อยกินแล้วกันนะ คุณแฟน รับทราบ คุณแฟน ปี 2022 คุณจงคะ ฉันชอบเกอเกอมากจริง ๆ ค่ะ ฉันชอบเพลงตามของเขาที่สุด คุณล่ะคะ ชอบเพลงไหนมากที่สุด เคยดูหนังที่เขาเล่นไหม คุณชอบเรื่องไหนที่สุดคะ ฉันคิดว่าคุณร้องเพลงครั้งหน้า น่าจะเลือกเพล นี่ ง เธอเป็นใคร เข้ามาได้ยังไง ฉันขอโทษค่ะ ไม่ทันระวังเลยเข้าห้องผิด แต่ฉันไม่มีเจตนารบกวนคุณจงเลยนะคะ ไม่เจตนาแต่ก็ไม่รีบออกไป อยากทำอะไรกันแน่ฉัน เขาเข้ามาช่วยหาของให้เพื่อนทำไมต้องดุด้วย เขากลัวแล้วเห็นไหม ฉันจำเธอได้แล้ว หมายเลข 8 ฝงจริง ๆ เป็นนักศึกษา ตอนเรียนรับถ่ายโฆษณาเล็ก ๆ ไม่กี่ตัว และเป็น KOL ผลิตภัณฑ์เสริมความงาม มีผู้ติดตามใน IG 92,000 แล้วก็พวกนักข่าวตั้งฉายาให้เขาว่า คู่เหมือนเฉินลี่เซียง เฮ้ย คุณอาเก่งจังเลยค่ะ รู้เรื่องของฉันหมดเลยเรียกใครว่าอาหมายเลข 8 เธอรวบรวมข้อมูลถือว่าเพียงพอเลยนะ ถ้างั้นคืนนี้เธอเป็นกรรมการฉันจะกลับบ้านไปนอน ฉันเป็นผู้จัดการของเธอ ต้องช่วยเธอรวบรวมข้อมูลทั้งหมดสิ ข้อมูลของพวกเขารอบคืนนี้ ความลับเช่น เขาเคยทำศัลยกรรมที่ไหนชอบแย่งสามีชาวบ้าน หรือว่ามีใครชอบพูดคำหยาบ ฉันรู้หมดทุกอย่างเลยละคุณจงคะ ฉันไม่เคยศัลยกรรมไม่เคยแย่งสามีชาวบ้าน นอกจากจะโกรธจริง ๆ เวลาปกติฉันก็ไม่พูดคำหยาบด้วยนะคะ แค่เธอเข้ามาในห้องพักของกรรมการก็หนักพออยู่แล้ว ถ้าถูกจับได้เธอต้องถูกปลดแน่นอน ฉันไม่ได้ตั้งใจจริง ๆ ค่ะ ถ้างั้นฉันจะออกไปเดี๋ยวนี้ ถือซะว่าไม่เคยเห็นฉันแล้วกันนะคะ ข้างนอกคนเยอะขนาดนั้น เธอออกไปคนเดียว ทุกคนก็จะรู้ว่าเธอเข้ามา งั้นฉันควรทำไงอะเฮ้ย เธอตัดสินใจสิ เธอเป็นเจ้านายฉันร่วมมือกับเธออยู่แล้ว ฉันจัดมิสฮ่องกงมาตั้งนาน แต่ไม่เคยมีสักครั้งที่ผู้เข้าประกวดหายตัวไปแบบนี้ พวกเธอไม่สนใจคนอื่นบ้างเลยเหรอ มีใครรู้ไหมว่าเขาหายไปไหน พูดสิอย่าเอาแต่มองหน้ากันไปมา พี่แคท ฮะ คะ เมื่อกี้ฉันเห็นจริง ๆทำตัวลับๆล่อๆแอบคุยโทรศัพท์ แต่ฉันไม่รู้ว่าเขาโทรหาใคร ดูมีลับลมคมในมากเลย ดี๋วนะ ตามกฎแล้ว ก่อนเริ่มประกวดพวกเธอต้องเอามือถือมาเก็บไว้ที่ฉัน แล้วทำไมฝงจริง ๆ ถึงมีมือถือ โทรหาคนอื่นได้ล่ะเนี่ย พี่แคท จริง ๆ มีมือถือ 3 เครื่องค่ะ อาหา พี่ก็รู้ว่าเขาเป็น KOL ชอบถ่ายรูปและโพสต์ลงเน็ตทันทีเลย พี่แคท อย่าหาว่าฉันฟ้องเลยนะคะ ตอนนี้มันนึกย้อนไป ตอนผู้เข้าประกวดทุกคนเข้าร่วมกิจกรรม ก็มีภาพหลังเวทีหลุดออกไปเยอะแยะ จริง ๆ ส่งข้อมูลให้นักข่าวหรือเปล่า อะไรคืออย่าหาว่าเธอฟ้องเรื่องคนอื่น เธอก็ฟ้องเห็น โอ๊ย ฉันแค่ถามพวกเธอว่าเฝงจริง ๆ ไปไหน เธอพูดเรื่องพวกนี้กับฉันทำไม อย่าหาว่าฉันว่าเธอนะ ตอนนี้เธออิจฉาที่เขาเป็นตัวเต็งมาฟ้องฉันแบบนี้ อยากให้ฉันหักคะแนนเขาใช่ไหม ไม่มีประโยชน์หรอก เพราะว่าฉันน่ะไม่ใช่กรรมการทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีเถอะ นิสัยของฉันคนนี้เนี่ยนะ เป็นคนที่ยุติธรรม ไม่ชอบฟังเรื่องนินทาของใคร ไม่ชอบให้ท้ายใคร ฉันแค่อยากรู้ว่าตอนนี้จริง ๆ ไปอยู่ที่ไหน มีใครพอจะบอกฉันได้ไหมฮะ จริง ๆ กลับมาแล้วค่ะ อุ๊ย เออ ตัวจริง เฮ้ย เฮ้ยจงเจียเป๋าเราอุ๊ยสวยจังเลยอ่ะ คุณจงเจียเป่าไม่ใช่เหรอ พี่แคท ไม่เจอกันนานนะคะ สบายดีไหม ก็สบายดีอย่างเหมือนเดิม ต้องคอยดูแลผู้เข้าประกวด ต้อง สวย คอย จัง ว่าจำจี้จำชัยตลอด พวกเธอนี่จริง ๆ เลย ถ้าไม่โมโหพวกเธอตายก็แปลกแล้วล่ะ พวกเธอมีใครดื้อทำให้พี่แคทโกรธเหรอจำไว้ พี่แคทด่าพวกเธอก็เพราะหวังดี ปีที่ฉันประกวด พี่แคทก็ด่าฉันบ่อย อุ๊ยตายแล้ว ฉันไม่ชอบด่าคนสักหน่อย เรื่องนั้นน่าจะลืมไปตั้งนานแล้วอัลไซเมอร์ ๆ คุณลืมก็ไม่เป็นไรค่ะ ฉันจงเจียเป่าอยู่ในวงการนี้ขึ้นชื่อว่าความจำดี ฉันจำได้ จำแม่นอีกอื้อหือฝังจริง ๆ เธอหายไปไหนมา เราตามหาเธอไม่เจอเลยรู้ไหมทุกคนเป็นห่วงแค่ไหน ฉันพูดเองค่ะ จริง ๆ เคยเป็นนักเรียนพิเศษของฉัน ฉันเห็นเขาอยู่หลังเวที ก็เลยเรียกเขาเข้าไปคุยด้วยทำให้พี่แคทเป็นห่วงต้องขอโทษด้วย
คงไม่ว่าฉันใช่ไหม เฮ้ยใครจะว่าไม่กล้าหรอกเขาไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วจริงไหม จริง ๆ ไปทำอะไรมาทำไมผมยุ่งแบบนี้รีบไปเติมหน้าเร็ว นี่สาวๆอย่าโมวยืนเหม่อรีบไปเติมหน้าเร็วเข้า เปิดงานสำคัญมากเลยนะเดี๋ยวดูซิว่าเธอต้องเติมหน้าไหม แต่ จื ก ด รรม ไปนิ กา ด ร นึ ก็ ง เป็น นะ เพื่อนเขา ครั้งนี้พวกเราเป็นแค่ตัวประกอบแน่ เขาชนะแน่เลย ทำอะไรมันไม่ได้งั้นเหรอ น่าเสียดายชะมัด คุณจงคะฉันเป็นแฟนหนังคุณฉันขอถ่ายรูปด้วยหน่อยได้ไหมคะ ได้สิจ๊ะ ฉันขอด้วยค่ะพวกเราด้วยค่ะ ได้ หน่อย จ้ะ นะพวกเธอเอามือถือมาให้ฉันเก็บแล้วไม่ใช่เหรอทำไมมีมือถือกันเยอะแบบนี้ พวกเธอทำงานอะไรกันเนี่ยขับแท็กซี่หรือไงยังจะเซลฟี่อีกเหรอมีระเบียบกันหน่อยสิ จะถ่ายฉันต้องถ่ายก่อนสิ แหม แต่ถอยไปก่อนนะ ไม่ว่าอะไร มิเชลเรามาเซลฟี่กันดีกว่าเนอะ ได้สิคะ อดีตนี่เธอคนนั้นน่ะช่วยถ่ายฉันหน่อยยืนดีๆนะใช่อย่าตื่นเต้นนะอย่าตื่นเต้นสาวๆพูดท่าสวยๆหน่อย เรามาพูดกูดโชว์พร้อมกันดีไหม ดี หนึ่งสองสาม Good job ทำไมวันนี้ถึงใจดีช่วยเด็กคนนั้นล่ะ ช่วยคนต้องมีเหตุผลด้วยเหรอ คนอื่นไม่ต้อง แต่เธอจงเจียเป่าต้องมี รีบบอกเหตุผลฉันมา ถ้าไม่บอกฉันจะคิดว่าเจ้านายฉันกินยาผิดใกล้ตายแล้ว คิดแบบนี้มาตลอดเหรอ อย่าพูดแบบนี้อย่าทำให้ฉันกลัวสิฉันจะติดต่อหมอให้ ถือซะว่าเราสองคนเป็นแฟนคลับเกอเหมือนกัน ก็เลยช่วยเขา แค่นี้เนี่ยนะ ฉันหิวแล้วซีเฟินไปซื้อของกินหน่อย ไม่ต้องกินแล้วไปเตรียมตัวเถอะ เตรียมตัวกับหิวมันคนละเรื่องกัน อืม เอาข้าวสเต็กไก่นะ อ๋อแน่นอนค่ะแน่นอน มีโฆษณาด้วยค่ะ เฮ้ย โลกแคบจริง ๆ ต้องมาเจอเขาซะจนได้ คุณจง ไม่เจอกันนานนะ นานแค่ไหนกัน วันนั้นที่โรงพยาบาลเพิ่งมีคนทะเลาะกันไปเอง มาดูโชว์เหรอ เปล่า ฉันมาทำงาน พอดีเพิ่งเปลี่ยนงานใหม่ นี่นามบัตรฉัน โชคดีจังมีคนยอมจ้างเธอด้วย อย่างฉันเขาไม่เรียกว่าโชคดี เรียกว่าดวงแข็ง แต่ว่าฉันชอบให้คนที่เกลียดฉันผิดหวัง มิเชล พี่หลินหลิน นี่คือคุณหลี่ โชว์คืนนี้ บริษัทพวกเขาเป็นสปอนเซอร์หลัก Well Jewelry สีฟูกุ้ยรักมั่นคงจังเลยนะ ดูแลเธอตลอดเลย คุณจงครับ คุณหลีเป็นซีอคนใหม่ของเวลจิวเวลรี่ ผมว่าต่อไปพวกคุณคงมีโอกาสร่วมงานกันเยอะเลย ที่จริงไม่ต้องแนะนำค่ะ ฉันกับคุณหลี่รู้จักกันมาหลายปี เราเป็นเพื่อนสมัยมัธยม จริง อ๋อ เหรอ เป็นวาสนาจริง จริงค่ะ ฉันกับคุณโจงมีวาสนาต่อกัน คิดว่าคงไม่ได้เจอกันอีกแล้ว แต่คิดไม่ถึงว่าคืนนี้กลับเจอ ใกล้ได้เวลาแล้ว เราต้องไปเตรียมตัวที่ห้องพัก พี่คุย คุณเกา ๆ อืม ไว้คุยกันนะคะ โอเค โอเค ไปเถอะ เฮ้ยทำงานแล้ว ขึ้นไปกันเถอะเฮ้ยจริงนี่ นะชัย โอ้โหไม่ได้เจอสนาน นี่ถึง6-7 ปีไหมเนี่ย น้อยไป 10 กว่าปีแล้ว โอ้โหนานขนาดนั้นเชียว ว้าวเธอนี่เก่งนะ ไม่เปลี่ยนเลยสักนิดยังสวยเหมือนเดิมเลยอ่ะ นะชัยก็เหมือนกัน ยังปากหวานเหมือนเดิม ได้เจอเธอก็นึกถึงตอนนั้น เธอทำงานวันแรกก็ไปตามเป้าหมายคนนั้นกับฉัน ตอนนั้นเธอยังเป็นเด็กสาวอยู่เลย ดูเธอตอนนี้สิ โอ้โหโตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้ว ฉันก็คิดบ่อยๆ ว่าที่ประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ ต้องขอบคุณนะชัย ทั้งหมดที่น้าสอน ชาตินี้ฉันไม่มีวันลืม ฉันต้องไปทำงานแล้วไว้คุยกันใหม่นะ ได้ค่ะ ไว้คุยกัน ปี 2006 อยู่ตรงนี้ ฮะ เธอมองไปทางไหนเนี่ย อ๋อค่ะ
มาเอาป่านนี้ฉันรอตั้งนานแล้วนะเนี่ย ขอโทษค่ะ โอ้ย ที่นี่ค่อนข้างหายาก สวัสดีค่ะน้าฉายฉันชื่อจิ้งเอ๋อมาทำงานวันแรกฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ของพวกนี้อีกแล้วเฮ้ยต้องประหยัดขนาดนี้เลยเหรอเบียร์ก็ไม่มีเลย คราวหน้าถ้าต้องการพวกเบียร์พวกของกินเล่นแบบไหนนะบอกฉันได้เลย เดี๋ยวฉันไปซื้อให้ค่ะ น้าฉายน้าเฝ้าทั้งคืนถ่ายอะไรได้บ้างอะ นอกจากป้อนยุงจนอิ่มก็ไม่ได้อะไรเลยอะ อ๋อ อันที่จริงนะฉายเมื่อกี้ตอนที่ฉันขึ้นมา ฉันเห็นจุดที่รับตาคนกว่านี้ แล้วที่นั่นก็อยู่ใกล้บ้านหลังนั้นด้วยอ่ะ ฉันว่าเราไปถ่ายที่นั่นกันดีไหมคะ ทำไมถึงโง่แบบนี้เนี่ยเราเป็นปาปารัสซี่นะ คิดว่าไปถ่ายลิงที่สวนสัตว์เหรองั้นเธอก็ไปบอกให้เขาโพสต์ท่าให้เธอถ่ายรูปสิ ขอโทษค่ะ เฮ้ย รู้ไหมเป้าหมายครั้งเนี้ยรับมือยากแค่ไหนอะ อ๋อ ฉันรู้ค่ะ ฉันรู้ สีฟูกุ้ยของเวลจิวเวอรี่ใช่ไหมคะ ได้ยินว่าฉายาของเขาคือนักฆ่าปาปารัสซี่เก่งขนาดนั้นเลยเหรอคะ ก็เดือนที่แล้วมีปาปารัสซี่ถ่ายตอนที่เขาลงรถได้ที่ฟูจิพูดอรุณสวัสดิ์กับเขาดีๆเฮ้อคิดไม่ถึงว่าสีฟูกุ้ยจะพูดว่าน้ำลายกระเด็นใส่เขาเลยต่อยเขาไป1 หมัดจนปาปารัสซี่คนนั้นน่ะฟันหน้าหลุด นะฉายได้ยินว่าปาปารัสซี่คนไหนที่ถูกเขาต่อย ทุกคนจะได้รับค่าชดเชยค่ารักษาพยาบาล6 หลักเลยจริงหรือเปล่าคะ เธอนี่โง่จริงๆเลย ถ้าฉันข่มขืนเธอ แล้วพูดว่าขอโทษจะหายกันไหมโธ่เอ้ยอาจถูกคนตีแขนตีขาหัก เธอไม่กลัวเหรอ กลัวสิกลัวแต่ว่าน้าฉายน้าตั้งอุปกรณ์ไกลขนาดนั้น มันจะถ่ายไม่ติดหรือเปล่า นี่อย่าดูถูกลูกรักของฉันเจียวนะเจ้าตัวเนี้ยปีก่อนปกพิเศษที่เหล่าลีกับเกลลีทั้งกอดทั้งจูบกันอยู่ในบ้าน เพราะฉันถ่ายจากทางชายฝั่งตรงข้ามรออยู่ตั้ง3 วัน 3 คืน อาชีพเดียวกันในฮ่องกงต่างยกให้ฉันเป็นไอดอลกันทั้งนั้นนี่แล้วก็ตัวนี้พกไปฝั่งตรงข้ามสแตนลีย์แอบถ่ายหนิงเหมิงลงมาจากรถคุมนักโทษด้วยว้าวออโต้โฟกัสของมันเร็วและแม่นยำมากแฮะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ แต่ว่าน้าฉายเมื่อกี้ฉันเห็นว่าตัวนั้นของน้าน่ะแบตหมดแล้ว น้าเปลี่ยนแบตก่อนดีไหม เฮ้ย อะ แบตหมดเหรอโอ้เอ้ยเจ๋ใจได้ให้เธอเอาแบตสำรองมาไหม ไม่ได้บอกค่ะเขาบอกแค่ให้ซื้อข้าวเช้ามาให้ ไม่มีเหรอ ฉันบอกเขาแล้วว่าให้เอาแบตสำรองมาด้วย แล้วทำไงเนี่ย ฉันเฝ้ามาทั้งคืน จะให้ฉันเก็บของกลับเหรอโถเอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว ตัวนี้แบตหมดทำไงดีเนี่ย แบตหมดแล้วอ่ะ งั้นฉันจะลองฮะนี่น้าฉายมีรถคันหนึ่งจะออกมาแล้วค่ะ ทะเบียนอะไร DT 7638ค่ะ เอ้ยไม่ใช่คันนี้ แต่ว่าฉันเห็นสีฟูกุ้ยกับดาราสาวปี้เหลียนจูบกันด้วยล่ะ ด้วยรีบตามไปเร็ว ถ่ายไม่ได้ห้ามกลับนะ นี่ ไปเร็ ฉั วน ไป ไป เร็ว ค ไป น เร็ว เดียวเหรอ เข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว ขับช้าๆหน่อย รอฉันด้วยโอ้ยโอ้ตายแล้ว ฟังหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยสวยแล้วโถ่โอ้ยของก็พัง เจ็บก็เจ็บ โอ้ยเจ็บจัง ลินจงเซิน นี่เอาไปให้สามีทาให้ สัก7 วันก็คงจะหายแล้ว ถ้ามีปัญหาอะไรก็กลับมาถามฉันนะ โอเค ขอบคุณพี่เจียน ไม่ ข เป็ อน บ ไร คุณ เบาหน่อย ไม่สลายเลือดข้างจะเป็นหนักกว่า โอ้ยเจ็ นี้ บมากเลยค่ะ ช่วยเบามือกว่านี้หน่อย ไม่ ได้ไหม ได้ ทนไว้ใกล้เสร็จแล้ว ทนไว้ทนไว้ เอาแล้วละ จ็บหร พอแค่นี้ก่อนนะ แล้วเท้าหนูจะเป็นหนักไหมคะ ไม่ต้องห่วงไม่ร้ายแรง แค่ข้อเท้าเคล็ด นวดยาบ่อยๆ เดี๋ยวก็สลายแล้ว อ๋อค่ะ อืม ขอบคุณค่ะพี่เซินโอ้โหตาเธอแดงมากเลย อดนอนบ่อยเหรอ ช่วงนี้อดนอนบ่อย แต่ไม่เป็นไรแล้วค่ะชินแล้ว ดื่มซุปแล้วค่อยไปนะ เพิ่งตุ๋นซุปไว้เมื่อกี้ ดีค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เจียน ทุกครั้งที่หนูมาที่นี่จะมีซุปดื่มมีข้าวกินข้าวเท้าเคล็ดก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย อยากดื่มก็ดื่มเยอะๆ ในครัวมีเป็นหม้อ ยังไงก็ไม่มีคนดื่มอยู่แล้ว อ้าว ไม่เก็บไว้ให้เสี่ยวเมยเหรอคะ เฮ้ยอ้าวทำไมคะ ช่วงนี้หนูไม่ค่อยได้มาหาเสี่ยวเมย เขาโอเคอยู่ไหม อย่าว่าแต่เธอเลย พวกเรา2 คนก็ไม่เจอเขามาอาทิตย์หนึ่งแล้วอ๋อทำไมล่ะคะ ก็ตั้งแต่เสี่ยวเมยเริ่มคบหากับไอ้หมอนั่นน่ะ ดูมึนๆงงๆ ไม่รู้ทำอะไรอยู่ ฉันรู้ว่าอาจิ้นเจ้าหมอนั่นน่ะไม่มีงานไหนที่ทำได้นานเลย ยังมาวางมาดบอกว่าตัวเองรักดนตรี นี่ แล้วฉันก็รู้ว่าที่จริงเสี่ยวเมยแอบเอาเงินให้อาจิ้นใช้มาตลอด หา จริงๆ จำได้ไหมวันนั้นพวกเรา4 คนไปดื่มชาด้วยกัน ฉันพูดว่าอาจิ้นต่อหน้าเสี่ยวเมยนิดเดียว เสี่ยวเมยบอกว่าพวกเราไม่ไว้หน้าแฟนเขาแถมโมโหพวกเราด้วย เรื่องจริงเหรอคะเนี่ยเอ้ย มันเกาะผู้หญิงกินน่ะไม่เท่าไหร่แต่ตอนนี้เสี่ยวเมยอ่ะเหมือนถูกมันทำของใส่ทำอะไรก็ต้องถามมันก่อน เมื่ออาทิตย์ที่แล้วบอกฉันว่าอยากไปสอบแอร์โฮสเตสตั้งแต่เล็กจนโตเขาขึ้นเครื่องบินก็ร้องไห้ทุกครั้งเขาจะอยากสอบแอร์ได้ยังไง
สุดท้ายฉันเพิ่งมารู้ว่าเจ้าหมอนั่นอยากให้เขาไปสอบอืม ความจริงพวกเรารู้ว่าเจ้าหมอนั่นอยากทำอะไร มันอยากให้เสี่ยวเหมยเป็นแอร์โฮสเตสเพราะเงินเดือนเสี่ยวเหมยออกจะได้เอาเงินให้มัน ตอนเสี่ยวเหมยไม่อยู่ฮ่องกงมันก็จะได้ไปจีบสาวเฮ้ยจริงเหรอ อืม ถือว่าพี่เซินขอร้องเถอะนะช่วยพูดกับเสี่ยวเหมยให้ทีว่าอย่าให้อาจินคนนี้หลอกอีกเลย ต่อไปแม้แต่พ่อแท้อะไรก็คงไม่รู้แล้วนะ อืม บีบี หนังที่ดูวันนี้นางเอกสวยมากเลยนะ เธอสวยกว่า จริงหรือเปล่า เดี๋ยวตัวเองไม่ต้องส่งเขาเข้าไปนะ เดี๋ยวพี่เซินกับพี่เจียนเห็นตัวเองจะว่าให้อีก ฉันเข้าใจ พวกเขาดูถูกฉันไง คิดว่าฉันเล่นดนตรีไม่มีเงินไม่มีอนาคต โธ่อย่าคิดแบบนี้สิ คนอื่นคิดยังไงไม่สำคัญ สำคัญคือตัวเองอย่าดูถูกตัวเองสิ และตัวเองก็ยังมีแฟนเพลงอย่างเขาเป็นแฟนเพลงตัวจริงของตัวเองตลอดไป เพลงที่ตัวเองทำครั้งก่อนเพราะมาก แล้วตัวเองจะทำเสร็จเมื่อไหร่เหรอ เพลงนั้นไม่ดีเท่าไหร่ ต้องทำใหม่ ฉันกะจะจองสตูใหม่ แล้วก็ทำใหม่ ต้องทำใหม่ ต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหม ก็ใช่นะสิ ฉันยืนหยัดในดนตรีของฉัน ถ้าไม่เพราะฉันไม่ปล่อยออกไปแน่จะซัพพอร์ตฉันใช่ไหม เขาจะซัพพอร์ตตัวเอง แต่ครั้งนี้ทำใหม่ต้องใช้เงินเท่าไหร่เหรอ 7-8 หมื่นทำไมเพื่อนทุกคนคิดราคากันเองทั้งนั้น เพราะอยากช่วยกันทำมันออกมาให้ดี แต่7-8 หมื่นมันเยอะเกินไปฉันไม่มีเงินฝากเยอะขนาดนั้น มีสิเธอมีบัตรเครดิตนี่ อีกอย่าง ฉันคุยเรื่องรับงานแสดงอยู่ ตกลงเสร็จก็จะคืนเงินให้เธอ เธอไม่เชื่อฉัน ฉันไม่เอาเงินเธอไปจีบสาวสักหน่อย ฉันแค่เอาเงินเธอไปทำเพลงของฉันให้ดี ฉันอยากให้เพลงนั้นเพราะ ฉันอยากให้ทุกคนได้ฟังเพลงของฉัน ฉันอยากไปสู่ให้พ่อแม่เธอเห็น ใช่ รู้แล้ว พรุ่งนี้หลังสัมภาษณ์แอร์โฮสเตสเสร็จจะไปกดเงินมาให้โอเคไหม อย่าลืมล่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อ้าวเสี่ยวเมย เอ๊ะ บังเอิญจัง ไม่ได้บังเอิญฉันตั้งใจมารอเธอ ทำไมมารอฉันที่นี่ เป็นไง เธอกับอาจิ้นมันยังไงกันแน่ เรารักกันดี ดีเหรอ เธอดีหรือว่ามันดีล่ะ พี่เซินกับพี่เจียนเล่าให้ฉันฟังแล้ว เธอทะเลาะกับพวกเขาเพราะไอ้หมอนั่น ไม่เอานะเมื่อก่อนเธอมีแฟนเธอไม่เป็นแบบนี้ ตอนนี้เธอเป็นอะไร เฮ้ย ฉันทะเลาะกับพ่อแม่ฉัน เธอก็ไม่ยุ่งเหรอ ตอนนี้เป็นปาปารัสซี่จนเคยตัวแม้แต่เรื่องพวกนี้ก็จะยุ่ง นี่ไม่ใช่ อาจิ้นมันไม่ใช่คนดี มันหลอกเธอ สักวันมันต้องทำร้ายเธอแน่ หลี่จิ้งเราเป็นเพื่อนรักกัน เธอด่าฉันไม่เป็นไร แต่ทำไมเธอต้องด่าเขาด้วย ฉันรู้ว่าทำไมเธอไม่อยากให้ฉันคบกับเขา ทำไมอ่ะ เฮ้ย ฉันรู้ว่าเธอชอบเขา อาจินบอกฉันนานแล้ว ฉันเนี่ยนะ เขาปฏิเสธเธอไม่พอใจก็เลยพูดใส่ร้ายเขาฉันรู้นะ จะบ้าเหรอเธอพูดอะไรของเธอเนี่ย ฉันเนี่ยนะชอบไอ้เลวนั่น เธอเห็นฉันเห็นฉันตาบอด เห็นฉันสมองมีปัญหาเหรอ เธอต้องไม่ยอมรับอยู่แล้ว เพราะเขาปฏิเสธเธอไปแล้ว ตอนนั้นเธอเสนอตัวให้เขาแต่เขาปฏิเสธ เฮ้ย เธอรักษาหน้าจะตายต้องกลัวขายหน้าอยู่แล้ว ไม่ใช่แบบนั้นนะ มันพูดเรื่องทุกอย่างกลับกันหมดเลยแล้วจำได้ไหมเราไปร้องคาราโอเกะกันวันแรกมันก็แตะอ่างฉันแล้ว ฉันเตือนมันว่าอย่ามาแตะต้องฉันอีก ถ้าทำอีกฉันจะบอกเธอแน่เฮ้ยฉันอยากจะบ้าตาย มันพูดทุกอย่างกลับกันไปหมดเลย มันบ้าไป นี่ แล้ว เธอไม่ต้องพูดแล้วทำไมฉันต้องเชื่อเธอด้วย หลินเสี่ยวเมยฉันกับเธอเป็นเพื่อนกันมา10 กว่าปี เธอคบกับมันได้แค่ปีกว่าไหนบอกสิ ตอนนี้เธอเชื่อฉัน หรือว่าเชื่อมัน นี่เธอยังต้องคิดเหรอ โอเคฉันเข้าใจแล้ว แต่ว่าถ้าในอนาคตพวกเธอ2 คนเลิกกัน อย่ามาร้องไห้ง้อฉันล่ะ ฉันไม่สนใจแน่ต่อไปเราไม่ใช่เพื่อนกัน แค่นี้ นี่ยายบ้านนั่นอยู่ที่ไหนกันแน่ ฉันบอกแล้วไง 2 แม่ลูกนั่นหนีไปหลายปีแล้ว ที่พวกเขาติดหนี้ไม่เกี่ยวกับฉัน และฉันไม่ใช่หนี้แทนเด็ดขาด เดี๋ยว ตอนนั้นแม่เธอบอกให้ฉันช่วยหลอกคน คิดไม่ถึงว่าจะหลอกพวกเราด้วย ฉันไม่สน เธอต้องหาผู้หญิงคนนั้นให้เจอ
ไม่งั้นหนี่ก้อนนี้เธอต้องรับผิดชอบ ไม่ต้องใส่แซงถ้าไม่ได้ติดต่อกับพวกเขาเธอจะยังอยู่ที่นี่เหรอ นี่เป็น นั่นสิ บ้านพ่อฉันไม่เกี่ยวกับพวกเขานะ ฉันไม่รู้จริงๆว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน ยังจะมาทำไก่อีก พวกฉันพกสีมาแล้ว จะช่วยแต่งบ้านให้เธอจะยอมพูดไหม จะให้ฉันบอกอีกกี่ครั้ง เลยนะมาอย่าบ้า ฉันก็อยากรู้เหมือนกันนั่นแหละ อย่าออกมาเลย นี่ ไม่หรอกนะ พอแล้วพอแล้ว ผู้ใหญ่ตั้งหลายคนมายืนล้อมอาเป่าทำไมกันล่ะเนี่ย แถมเสียงดังขนาดนี้ด้วย เขาติดเงินคุณหรือว่าค่าครอบครัวคุณกันแน่ ยายหนูยุ่งเรื่องชาวบ้านอีกแล้วเหรอ ครั้งนี้พี่เซิ่งติดเงินพวกเราก่อน พวกเราเลยมาหาเขาเป็นนี่ก็ต้องคืนนั่นเป็นสัจธรรม มีปัญหาตรงไหน ตาจือหัว ความจำเสื่อมหรือเปล่าเนี่ย พี่เซิ่งตายไป 2 ปีแล้วเขาจะยืมเงินคุณยังไง เขาไปยืมในฝันเหรอ เงินก้อนนี้พี่เซิ่งเซ็นค้ำให้เมียเขาก่อนที่เขาจะตาย ก่อนเมียเขาจะย้ายถิ่นฐานก็ชวนเพื่อนบ้านอย่างพวกเรา ลงทุนกับเขาไปเปิดซุปเปอร์มาร์เก็ตที่นู่นไง ใช่ บอกว่ากินกำไรด้วยกัน พวกเราเลยเอาเงินให้เขา ตอนครึ่งปีแรกก็แบ่งเงินให้เรา ยังบอกให้พวกเราชวนคนอื่นมาลงทุนด้วย เราเห็นว่าได้เงินดีก็เลยชวนเพื่อนคนอื่นมาลงทุนด้วยกันเนี่ย เราชัดๆเลย ที่น่าโมโหที่สุดคือ2 เดือนที่ผ่านมายายบ้านนั้นไม่สนใจพวกเราละหายตัวไป ฉันได้ญาติทางนั้นช่วยเช็คให้แล้ว ที่ถ่ายซุปเปอร์มาร์เก็ตของเขาก็เจ๊งไปนานแล้ว ที่แย่ที่สุดก็คือยายบ้านนั้นหายตัวไปแล้วโอ้ย อ๋อ แบบนี้นี่เอง อุ้ยแย่จริง ๆ ด้วยนะ แต่ว่าตาจือหัว คุณควรทบทวนหน่อยไหมคุณอะIQ ต่ำ IQ คุณมีปัญหาใช่ไหม ที่จริงน่ะยายบ้านนั่น หลอกคุณมาตั้งกี่ร้อยครั้งแล้ว คุณก็ถูกเขาหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำอีกความจริงก็สมน้ำหน้าคุณมันโง่เอง ยังมารังแกเอาเป่าอีกบ้าไปแล้วเหรอ นี่ถึงพ่อเขาจะตายไปแล้วเนี่ย แต่ว่าเอกสารพวกนั้นเขาเป็นคนเซ็น พ่อเป็นหนี้ลูกเขาใช้ก็ถูกแล้ว ใช่ ฉัน ใช่ จะรู้ได้ยังไงว่าเขาร่วมมือกับแม่เลี้ยงหลอกพวกเราหรือเปล่า งั้นเอางี้สิ เธอเรียกยายบ้านนั้นออกมา เราเจอเขาแล้วได้เงินคืนเราจะปล่อยเธอไป โอเคไหม ใช่ใช่ฉันจะพูดเป็นครั้งสุดท้าย ฉันไม่ได้ติดต่อผู้หญิงชั่วคนนั้นจริง ๆ เขาก็หลอกให้พ่อฉันเซ็นเอกสารเหมือนกันนั่นแหละ พ่อฉันก็ตายไปแล้วจะให้ฉันทำยังไงอีก ฉันก็อยากรู้ว่าผู้หญิงชั่วคนนั้นอยู่ที่ไหน ถ้าพวกคุณติดต่อเขาได้ก็ช่วยบอกเขาทีว่าฉันไม่มีวันลืม ว่าเขาทำให้พ่อฉันตายยังไง จะไม่ปล่อยเขาไว้แน่